สาธิตการติดตั้งผลิตภัณฑ์ deadbolt วัดกำหนดตำแหน่งเจาะลูกบิดประตูจากกระดาษคู่มือทำการเจาะประตูด้วยสว่านไฟฟ้าและสกัดช่องล็อกประตูการติดตั้ง deadbolt ที่ไม่ถูกวิธีการติดตั้ง deadbolt ที่ถูกวิธีติดตั้งตัวลิ้นล็อก deadbolt ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องใส่สกรูเกลียวปล่อยแล้วขันยึดให้แน่นประกอบชิ้นส่วนกุญแจ deadbolt โดยเสียบแกนเหล็กทั้ง3ให้ตรงช่องลิ้นล็อกติดตั้งลูกบิด deadbolt ด้านในขันสกรูยึดให้แน่นทดสอบการทำงานของลูกบิด deadbolt จากด้านในทดสอบการใช้ลูกกุญแจRMI Dimple ไม่กลัวกุญแจผีบริษัท Royal Metal Industries จำกัดผู้ผลิตลูกบิดประตูและกุญแจคุณภาพภายใต้เครื่องหมายการค้า RMI